มี3ข่าวค่ะคือข่าวการจัดค่ายอุโบสถศีลการจัดเสวนาธรรมวันอาทิตย์และกิจกรรมวันบวรค่ายอุโบสถศีลครั้งที่35ของบวรทะเลธรรมจัดขึ้นในวันที่30สิงหาคมถึงวันที่1กันยายน2562เป็นค่ายที่ต้องเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วแม้จำนวนชาวค่ายมีเพียง32คนแต่มีพลังเอาจริงของทุกคนที่ฝ่าฟันฝนฟ้าคึกคะนองมาด้วยความตั้งใจและน่ายินดีตรงที่มีทั้งคนใหม่และคนเก่าที่ห่างหายไปนานมาร่วมค่ายหลายคนทีเดียวค่ะและเรายังได้ฟังธรรมะอย่างเข้มข้นจากสมณะทั้ง5รูปคือท่านอาจารย์สองสมณะผืนฟ้าท่านสมณะเลื่อนลิ้วท่านสมณะเลื่อนฟ้าท่านสมณะสุบุญและท่านสมณะพ้นพิษทั้งช่วงทำวัดเช้าก่อนฉันและภาคค่ำท่านสมณะแต่ละรูปได้สาธยายถึงความลึกซึ้งของศีลแต่ละข้อและตอกย้ำให้เราได้ทบทวนตรวจสอบตัวเองว่ากิเลสแต่ละเรื่องเราสิ้นภพจบชาติในเรื่องนั้นๆหรือยังมีหลงเหลือมากน้อยเพียงใดกิจกรรมสนทนาธรรมกลุ่มย่อยในภาคบ่ายวันเสาร์ที่31สิงหาคมทุกคนก็สนุกสนานในการซักถามปัญหาเชื่อมโยงมาถึงรายการภาคค่ำชาวค่ายก็ได้แลกเปลี่ยนสภาวะธรรมกันด้วยบรรยากาศสบายๆอบอุ่นเป็นกันเองค่ะส่วนช่วงเวลาบำเพ็ญคุณยามเช้านอกจากช่วยงานครัวแล้วชาวค่ายส่วนหนึ่งก็ไปช่วยกันนวดข้าวด้วยความรื่นเริงและสามัคคีกันดีเช้าวันอาทิตย์ที่1กันยายนท่านสมณะได้ให้ธรรมะเป็นพรก่อนจากให้ทุกคนได้เร่งขวนขวายเอาจริงและอย่าได้ประมาทกับวันเวลาที่ล่วงผ่านไปในช่วงเข้าพรรษาทุกวันอาทิตย์เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาบวรทะเลธรรมมีกิจกรรมเสวนาธรรมเป็นกิจกรรมอิสระที่ผู้ร่วมกิจกรรมจะซักถามปัญหาพูดคุยแลกเปลี่ยนธรรมะในประเด็นต่างๆได้ตามความสนใจวันอาทิตย์ที่1กันยายนนี้ก็เช่นเคยท่านสมณะสุบุญและท่านสมณะพ้นพิษได้จัดธรรมะบนกระดานในเรื่องของอุปทานเรื่องความชอบชังผลักดูดความติดยึดและได้สรุปส่งท้ายสั้นๆให้เราได้เอาไปปฏิบัติว่าพรากเพื่อดูมันดิ้นและกินเพื่อดูมันเสพก็อยากเชิญชวนผู้สนใจมาร่วมเสวนาธรรมในบ่ายวันอาทิตย์ที่บวรทะเลธรรมจังหวัดตรังยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะส่วนกิจกรรมวันบวรของทะเลธรรมในวันจันทร์ที่2กันยายนเป็นการร่วมกัน5 สสะสางความสะอาดบริเวณรอบๆศาลาศรีตรังธรรมเถียรซึ่งเป็นศาลาหลังแรกของทะเลธรรมปัจจุบันใช้เป็นที่พักหญิงเวลามีกิจกรรมต่างๆและใช้เป็นศาลาสุขภาพด้วยค่ะในวันนี้พวกเราช่วยกันถากถางสะสางต้นไม้ใบหญ้าที่รกรุงรังด้วยความสนุกสนานคึกคักทุกคนร่วมมือกันเป็นอย่างดีจนหมดเวลาพื้นที่ก็โล่งเตียนดูสะอาดตาค่ะ